ท่านผู้ชมเหตุการณ์ทางการเมืองเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังพูดถึงในช่วงสุดสัปดาห์จนถึงวันนี้ก็คือกรณีที่อุ้งอิงแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขึ้นไปพูดบนเวทีของพูดถึง10 เดือนผลงานของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีช่วงหนึ่งพูดถึงเรื่องของความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยประมาณว่าการแก้กฎหมายให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมันมีความเป็นอิสระเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อเศรษฐกิจของประเทศประมาณนั้นนะฮะคือไม่เห็นด้วยกับความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บก็ปรากฏว่าโอ้โหมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเรามีตอนนี้อีกทีมีไหมฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะต้องขอยืนยันเลยว่าเราตัดสินใจถูกต้องมากๆค่ะที่เราได้จัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นเมื่อ10 เดือนที่แล้วค่ะเพราะปัญหาที่มีอยู่มากมายนะคะหลังจากที่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วค่ะก็มาเห็นปัญหาที่สะสมมายาวนานค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่การเกิดปฏิวัติรัฐประหารถึง2 ครั้งใช้เวลาไปเกือบ2 ทศวรรษด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของระบบราชการที่ใหญ่โตเกินไปค่ะทำให้อึดอัดในการทำงานแล้วก็ไม่พร้อมสำหรับการปรับตัวในยุคปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทคโนโลยีหรือว่าเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่เลือกที่จะจัดตั้งรัฐบาลผสมแล้วเราเป็นแกนนำเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มแก้ปัญหาต่างๆที่สะสมมาเป็นเวลานานค่ะตอนนี้ค่ะกฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลค่ะซึ่งเรื่องนี้จะเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะเพราะว่านโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาตลอดแล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้ที่สูงมากขึ้นแล้วก็สูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลค่ะถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจแล้วก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยค่ะ10 เดือนที่ผ่านมานะคะโดยมีท่านนายกเศรษฐาเป็นแกนนำในการบริหารรัฐบาลเราได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ปัญหาต่างๆเราก็เห็นแล้วว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนแล้วก็ยาวนานจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจจากทุกภาคฝ่ายในการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกกันก่อนหน้านี้นะคะเราเสียเวลาไปแล้วเกือบ2 ทศวรรษค่ะตอนนี้เราเข้าใจดีค่ะว่าปัญหาทุกอย่างไม่ได้ง่ายแต่เรามั่นใจค่ะว่าเราจะทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำให้ได้เต็ม10แน่นอนค่ะนี่ฮะก็พอทันทีที่คุณนุ้งอิงพูดจบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยับฮะยับก่อนเพื่อนเลยก็เตือนคุณนุ้งอิงยับที่2ก็คือพรรคเพื่อไทยยับที่3ก็คือคนที่ออกมาพยายามแก้ตัวแทนยับหมดยับอย่างแรกคือคุณนุ้งอิงก็โอ้โหคุณไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงธนาคารเหมือนกับธนาคารแห่งประเทศไทยมีความผิดในการเป็นอิสระหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจประมาณนี้นะดูยับแรกเลยคนก็ต่อว่าอุ้งอิงตอนนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งมองว่ามันไม่น่าจะเป็นความคิดของเขาเพราะเวลาเขาพูดเนี่ยเขาดูสคริปต์ตลอดดูตลอดดูโพยตลอดฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมาถึงข้อที่2ว่าพรรคเพื่อไทยใครเป็นคนเขียนสคริปต์แบบนี้เท่ากับอุ้งอิงพูดไปเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่มีความเข้าใจพูดตามสคริปต์หรือว่าเธอเขียนเองถ้าเป็นไปได้นะเธออาจจะเขียนเองก็ได้ประโยคง่ายๆแบบนี้แบบมีพลังแบบนี้นะพูดถึงความเป็นอิสระธนาคารแห่งประเทศไทยสมมุติเราร่างสคริปต์มาแผ่นหนึ่งนะแล้วรู้ว่าประโยคนี้ประโยคเด็ดนะเราจะสื่อสารกับคนเราจะไม่มองสคริปต์หรอกนึกออกไหมโดยธรรมชาติของคนนะถ้าเขียนขึ้นมาเองใช่นะฮะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีคนเขียนสคริปต์ให้คนนั้นเป็นใครคนนั้นเป็นใครอยากให้อุ้งอิงงานเข้าทัวลง
อยากจะดิสเครดิตแล้วคนคนนั้นเป็นใครวะและคนคนนั้นต้องเป็นคนที่เธอเชื่อถือมากอ่ะใช่ไหมนี่แล้วก็ยังไม่พอมาถึงที่ยับอันดับ3ก็คือบรรดาแต่ละคนที่ออกมาแก้ตัวแทนอุ้งอิงโทษนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมโพสต์เฟซบุ๊กถึงขนาดที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรที่คนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แต่ต้องไม่ได้เหรอมันคนละประเด็นฮะไม่มีใครบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยวิจารณ์ไม่ได้แต่ต้องไม่ได้มันคนละประเด็นกันถูกต้องนะฮะคือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคุณอ้วนภูมิธรรมวิพากษ์วิจารณ์ได้ฮะวิพากษ์วิจารณ์ได้ตำหนิก็ได้แต่ว่าไปแทรกแซงไม่ได้ใช่ไปแทรกแซงไม่ได้คือจะส่งคนของตัวเองจะใช้ความเป็นรัฐบาลอำนาจของฝ่ายบริหารของรัฐบาลเนี่ยเข้าไปกดดันแทรกแซงนะครับแล้วก็บังคับให้หัวเรือใหญ่ของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยทำตามที่รัฐบาลต้องการอันนี้ไม่ได้นะครับเห็นไหมสิ่งที่คุณอุ๊งอิงพูดเนี่ยไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์นะแต่ตั้งท่าบอกกับประชาชนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยปัญหาก็คือมีอิสระและเป็นตัวฉุดรั้งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้เหมือนกับว่านี่แหละเพราะคุณเป็นอิสระฉะนั้นเนี่ยคุณต้องถูกพวกดิฉันเข้าไปจัดการใช่ไหมเข้าไปกุมบังเหียนใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะอันนี้เป็นการเตรียมจะไปแทรกแซงบวกกับอันนี้ไม่ใช่ฉากแรกไงที่รัฐบาลชุดนี้พูดถึงแบงก์ชาติเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีไม่รู้กี่ยกแล้วล่ะระหว่างนายกกับท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธใช่มันก็เลยทำให้โอ้โหมันก็เลยทำให้ตอนนี้กลายเป็นคู่กรณีกันสังคมมองว่ารัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคู่กรณีกันนะครับมุมแดงนะฮะมุมแดงค่ายมวยชื่อว่าค่ายเพื่อไทยส่งนักมวยชื่อเศรษฐาอยู่มุมแดงมาเจอกับค่ายของธนาคารแห่งประเทศไทยดันผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาชกกัน ใช่ไหมฮะโดยมีอะไรฮะเป็นตัวล่อก็คือดิจิตอลวอลเล็ตอันนี้อันแรกเลยนะอันนี้อันแรกก่อนเลยนะแล้วก็ดอกเบี้ยดิจิตอลวอลเล็ตดูเหมือนแบงก์ชาติไม่เห็นด้วยการจะไปแจกเงินหมื่นเวียงวานแห่ให้กับคนอายุ16 ปีขึ้นไปทุกคนได้หมดแล้วก็บังคับให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยใช่ไหมนี่แหละฮะใครเป็นคนทำโพยให้คุณอุ๊งอิงนะฮะใช่ทำไมทุกคนคิดว่าสติปัญญาอย่างผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางพูดเองได้คิดเองได้หรอกเราคิดกันขนาดนั้นเลยแหละฮะก็เขาคิดกันอ่ะโอ้โหแล้วมันเสียหายเยอะโอ้โหพอเธอพูดเสร็จนะวิพากษ์วิจารณ์กันแบบไปดูสิฮะทุกแพลตฟอร์มสำนักข่าวต่างๆนักวิชาการใครต่อใครนักการเมืองไม่ต้องพูดถึงนักการเมืองก็ได้นักวิชาการสื่ออย่างคุณสุทธิชัยหยุ่นโอ้โหเห็นไหมได้เห็นไหมที่เขาส่งคลิปกันน่ะคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยสับคุณอุ๊งอิงเละเปรียบถึงขนาดที่ว่าไปเข้าไปในธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปในแบงก์ชาติแล้วไปชี้หยิบคนไหนมาก็ได้คนหนึ่งแผนกไหนก็ได้คนนั้นน่ะเก่งกว่าคุณอุ๊งอิงโอ้โหไม่ต้องไปหยิบแบงก์ชาติไม่ต้องไปหยิบผู้ว่านะไม่ต้องไปเลือกผู้ช่วยผู้ว่าหรือว่ารองผู้ว่านะคุณเข้าไปในแบงก์ชาติแล้วคุณไปชี้นิ้วใครก็ได้ที่ทำงานในแบงก์ชาติคนนั้นน่ะเก่งกว่าคุณอุ๊งอิงหมดขนาดนี้เลยอ่ะแล้วคุณเป็นใครจึงมาบอกว่าโอ้โหนะแบงก์ชาติกฎหมายให้แบงก์ชาติเป็นอิสระตรงนี้เป็นปัญหาในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะเพราะใช้นโยบายการคลังด้านเดียวไม่เคยใช้จากด้านอื่นเลยใช้จากด้านเดียวเลยเหมือนกับจะบอกว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยพวกเรามองไปที่แบงก์ชาตินะอย่ามาตำหนิรัฐบาลนะเหมือนเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะโอ้โหเสียหายมากเสียหายแบบกูไม่กลับเลยถูกต้องแล้วเรื่องนี้มันจะติดตัวแล้วคนเขาก็มองไปยาวๆมองไปไกลๆว่าจับตาดูพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้กฎหมายของแบงก์ชาติหลังจากนี้มันจะมีการแก้กฎหมายมีความพยายามของนักการเมืองมีความพยายามของเพื่อไทยไหมที่จะไปแก้กฎหมายเกี่ยวกับความเป็นอิสระของแบงก์ชาติใช่ไหมฮะนักการเมืองหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างคุณรัชดาธนาดิเรก
ก็ไปพูดถึงบทความหนึ่งของ IMF ที่พูดถึงเรื่องของความเป็นอิสระของธนาคารกลาง IMF เคยเขียนเอาไว้นะครับIMF เขียนบทความเรื่องความสำคัญของความเป็นอิสระของธนาคารกลางเพื่อไทยควรหาโอกาสอ่านจะได้มีทัศนคติที่ถูกต้องในการบริหารประเทศปลอดอคติจากความเข่าต่อธนาคารแห่งประเทศไทยสักทีบางส่วนที่น่าสนใจของบทความนี้นะครับก็คือ 1. ผลสำรวจของ IMF ยืนยันความสำคัญธนาคารกลางต้องมีความเป็นอิสระ 2. ธนาคารกลางที่มีคะแนนความเป็นอิสระสูงทำได้ดีในการควบคุมการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อของประชาชนซึ่งช่วยให้อัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ 3. ความเป็นอิสระยังส่งผลต่อการสร้างเสถียรภาพด้านราคาซึ่งสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว 4. รัฐบาลและธนาคารกลางต่างมีหน้าที่และบทบาทที่ตนเองต้องรับผิดชอบซึ่งต้องหารือกันไม่ใช่แทรกแซงกันเพื่อให้เกิดการควบคุมอัตราเงินเฟ้อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจและเพิ่มการจ้างงานที่สำคัญลดความเสี่ยงด้านเสถียรภาพทางการเงินนี่เขาอุตส่าห์ไปหาบทความของ IMF นะใช่ฮะที่เคยเขียนถึงเรื่องนี้บทความนี้เขียนโดยคุณคริสตาลีนาชอเจียวนะครับผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับชัดเจนนะฮะถามว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะสามารถที่จะถูกรัฐบาลเอาออกไหมคือปลดออกได้ไหมได้นะครับได้ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นบทความในชื่อนี้เลยฮะเห็นไหมนี่ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าการเสริมสร้างความเป็นอิสระของธนาคารกลางเพื่อปกป้องเศรษฐกิจโลกนะครับเขากล่าวเอาไว้ซึ่งในอดีตท่านผู้ชมฮะในอดีตเคยมีคนของกระทรวงการคลังของรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิแบงก์ชาติมาแล้วนะแล้วก็บังเอิญก็เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังอยู่ในรัฐบาลทั้งซีกเนี้ยที่เราเรียกกันง่ายๆว่าระบอบทักษิณสมัยนายกยิ่งลักษณ์มีรัฐมนตรีคลังชื่อคุณสุชาติธาดาธำรงเวชนะครับคุณสุชาติธาดาธำรงเวชก็ถือตำราเศรษฐศาสตร์โจมตีการทำงานของผู้ว่าแบงก์ชาติในสมัยนั้นคุณทาวิสาวัฒนเกตนะครับแล้วก็ถึงกับเป็นการโจมตีตำหนิต่อหน้าสาธารณชนอย่างรุนแรงว่าดำเนินนโยบายการเงินของแบงก์ชาติผิดพลาดนะครับและก็มีความขัดแย้งกับกระทรวงการคลังเล่นกันถึงขนาดไล่ผู้ว่าแบงก์ชาติออกไปจากตำแหน่งนะครับอันนี้อยู่ในบทความของคุณผักกาดหอมในคอลัมน์อ่านเอาเรื่องหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประจำวันนี้นะฮะครั้งหนึ่งคุณสุชาติธาดาธำรงเวชก็เคยมีปัญหากับทางแบงก์ชาติแล้วก็ไล่ผู้ว่าอดีตผู้ว่าธาริสาออกจากตำแหน่งนะฮะแล้วก็ในบทความนี้ยังบอกว่ารัฐบาลเนี่ยปลดผู้ว่าแบงก์ชาติได้นะฮะถ้าต้องเข้าตามเกณฑ์พรบธนาคารแห่งประเทศไทยปีพศ 2485 นะครับคณะรัฐมนตรีมีมติให้ออกโดยคำแนะนำของรัฐมนตรีเพราะมีความประพฤติเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงหรือทุจริตต่อหน้าที่อันนี้1นะฮะและตามมาตรา 28/19 วงเล็บ 5 บัญญัติว่าคณะรัฐมนตรีมีมติให้ออกได้โดยคำแนะนำของรัฐมนตรีหรือการเสนอของรัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะบกพร่องในหน้าที่อย่างร้ายแรงหรือหย่อนความสามารถโดยมตินี้ต้องแสดงเหตุผลในการให้ออกอย่างชัดแจ้งสรุปแล้วผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยถูกปลดโดยรัฐบาลได้ถ้าผู้ว่านั้นมีความประพฤติเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงหรือทุจริตต่อหน้าที่หรือบกพร่องในหน้าที่อย่างร้ายแรงหรือหย่อนความสามารถนะฮะตรงนี้จะถูกปลดออกได้แต่ว่าฝ่ายรัฐบาลต้องแสดงเหตุผลอย่างชัดเจนไม่อย่างนั้นมีปัญหานะฮะและในอดีตเคยนะฮะรัฐบาลเนี่ยเคยปลดผู้ว่ามาแล้วนะครับเคยปลดผู้ว่ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นสมัยของป๋าเปรมก็ปลดคุณนุกูลประจวบเหมาะหรือว่าสมัยพลเอกชาติชายก็ปลด
คุณกำจรสถิรกุลนะครับก็เคยถูกปลดมาแล้วจับตาดูต่อไปท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะนี่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ชาติแล้วก็มีการยกร่างแก้ไขกันจนทำให้การปลดผู้ว่าแบงก์ชาตินั้นยากขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นประมาณปี 2551 ยุครัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะฮะเป็นกฎหมายที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเป็นอิสระมากขึ้นจากฝ่ายการเมืองทำให้การบริหารงานด้านต่างๆของธนาคารแห่งประเทศไทยโปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็จริงอยู่นะฮะถึงแม้ว่าการให้อำนาจรัฐมนตรีคลังเพียงแค่การกำกับดูแลโดยทั่วไปซึ่งเป็นกิจการของธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ไม่ใช่เรื่องของการบังคับบัญชานี่นะฮะเหมือนก่อนการแก้กฎหมายเมื่อปี51นี่นะฮะก็หลังจากที่พูดไปเมื่อวันศุกร์ท่านผู้ชมสุดสัปดาห์เล่นโซเชียลมีเดียก็คงจะรู้ใช่คนเชียร์แบงก์ชาติเชียร์ท่านผู้ว่าแบงก์ชาตินั้นโอ้โหมากมายเพจให้กำลังใจเนี่ยเยอะแยะมากมายนี่นะมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการพูดบนเวทีของอุ้งอิงเมื่อวันศุกร์นั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆใช่ผิดจริงๆแล้วความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่อุ้งอิงต้องรับผิดชอบนะทั้งพรรคเพื่อไทยต้องรับผิดชอบนี่10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม10ก็เลยไม่รู้ว่าคะแนนเต็ม10อุ้งอิงพูดทีเดียวเนี่ยได้เท่าไหร่ ได้ถึง5หรือเปล่าโอ้ไม่น่าเลยนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ